เทรนเนอร์ยูเคทำดาวโอ้เฮ้ยยังอีกยังไม่ถูกยังไง What do you want She want show dance นะโอเค Music Bar ซิดดาวฮะเอาละฮะอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้บนเวทีนี้นั่นก็คือกรรมการข้ามมวย Please welcome Mr. จอยบอยสวัสดีครับด้านหน้าแล้วก็เริ่มยกที่หนึ่งเลยสตาร์ทราวด์วันเอาเหรอโอเคยังไม่มีใครร้อนทัดเลยทางโน้นป่าทางโน้นมองซ้ายขวาด้านหน้าดิไม่มีอะไรเลยว่าปัญญามีผู้ชมนะครับเอาละก่อนการชกมวยไทยเราต้องการกราบไหว้ครูบาอาจารย์กันซะก่อนเอ็กซ์โซไซส์เล็กมาโม่สตาร์เทรนนิ่งฟรีมันสุดขนาดไรทำดาวและนี่นะครับเดอะเรดคอนเนอร์ไปดูการกราบไหว้ครูบาอาจารย์ของทางด้านดูคอนเนอร์กันบ้างดีกว่ามิสเตอร์สายลมไอสไตล์แม่ไม้มวยไทยดูไว้เฮ้ยทำไมนิ่งๆอ่ะเราร้านวัดเฮ้ยระวังคมเนี่ยแล้วก็ดูเขาอย่างนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะเขาไปใช้ทั้งหมด30 สมัยระวังคมอายุโอเคและนี่นะครับดอกรูคอนเนอร์โชว์ลำแข้งยาลงด้วยโอเคเริ่มสตาร์ทราวด์วันเรื่องการชกตรงกลางเวทีเสียงขาดขึ้นแล้วครับ2 คนเริ่มเป็นของฝ่ายเลยครับเข้าไปเลยขึ้นด้วยฮัลโหลเช็คกิ้งอายุเยอะโมเดลมันเอาสั่งไว้เริ่มเป็นของฝ่ายเลยครับทิ้งเข้าไปซัมโบเนอร์สนใจตรงนี้นี่ให้ได้ความได้บ้างเลยแล้วมันเลิกเทอะอย่างนี้ผมจะพาต่อยังไงครับเนี่ย Thank you เด็กสาวไอเลิฟยูเริ่มยกที่2 Start Round 2ชกลงมาเลยเสียงระฆังดังขึ้นแล้วก็เอาสับวันปุ๊บมันเริ่มมีเข้ามาเล่น
วันเวทนี้กรรมการนับ one two three โอเคเวทีเวทมาแล้วอายุเท่โอเคนะเฮ้ยอ๋อเฮ้ยมาตามเอาแบงค์ที่หมดไทยเล่นมาได้ยิงเข้าไปโอ้มาเด้อแบงค์ที่ one two three four five six seven เฮ้ยไหวไหมด็อกเตอร์เหรอโอเคด็อกเตอร์ส่งกระเป๋าให้กำนันด้วยออริจินอลเชฟติ้งไหวเปล่าด็อกเตอร์ว่าไงด็อกเตอร์สายหน้าบอกไม่ไหวแล้วผมกรรมการสั่งยุติการชกแชมเปี้ยนดำของสายลมสิงห์ดาวขัดด้วยเจ้าวินเนอร์นี่ต้องรู้ทันนะชมรางวัลของเราได้จบลงแต่เพียงเท่านี้พบด้วยจอยโชว์ Have a nice day and see you again Thank you for your support 谢谢感恩 Merci สปาซี